ครับเรื่องแต่งสวนแนวตั้งไว้ทางด้านนี้ครับนี่คือต้นตรงต้นไทรตรงนู้นครับยังไม่เสร็จก็ไปตรงแค่นั้นหน่อยนะชมบรรยากาศได้มาชมเที่ยวชมในกลางเต็นท์พักผ่อนในสวนที่สวนจะมีจุดที่ถูกบ้านสะเก็ดเหมือนเดิมโอ้บรรยากาศดีมากฟ้าครึ้มๆเนอะวันนี้นะแดดแบบว่าครึมเลยนะฟ้าครึมวันไม่คือสวยแบบมันฝนจะตกครับแต่ยังไม่ตกครับบรรยากาศดีมากโอ้ลมพัดเย็นตลอดเวลาโอ้ลมพัดสบายมากโอ้บรรยากาศสุดยอดนั่นแต่งไปทางโน้นเลยครับแต่งขึ้นบนเนินตรงนั้นเนินเตี้ยเนินตรงนั้นก็เป็นแบบว่าพื้นที่ปลูกวิลล่าเหมือนกันครับนะกว้าง16นะกว้าง16ยาว16สี่เหลี่ยมจัตุรัสสวยๆนะ64ตารางวาโอ้สวยๆเลยบนเนินนั้นสวยเลยทำวิลล่าเล็กๆสวยเลยโอ้บรรยากาศดีมาเที่ยวชมดูนะพักผ่อนนะวันนี้เย็นแล้วก็ปาจะพักนอนจะไปเล่นเรือมันเดี๋ยวไปชมดูบรรยากาศโอ้ชมนะโอ้มะนาวเป็นโน้มเลยน้องกิ่งเลยครับมะนาวเป็นเยอะลูกสวยๆดกเยอะนะเป็นต้นนี้เป็นดกครับออกลูกเยอะมะนาวสวยลูกเป็นต้นเก็บไปบ่อยแล้วนะออกลูกโอ้ลูกมะเดื่อก็ออกลูกเยอะลูกมะเดื่อแต่นกกินที่นี่ก็ไม่ได้ยมกินนะลูกมะเดื่อบรรยากาศดีมากอยู่ติดถนนเลยครับเดี๋ยวหามุมเล่นเรือถ่ายภาพสนุกนะเล่นเรือนะลองเล่นเรือดูลองเล่นเรือพักผ่อนได้ไหมพักผ่อนนะช่วงเย็นเราลงพายเรือเล่นในสระโอ้นี่ก็เรือพายเรือเล่นเนี่ยพายเรือเล่นหาถ่ายภาพสวยหามุมน่าสนใจกันโอ้นุ่นดอกบัวกำลังออกใบอยู่นะเดี๋ยวก็ออกดอกบัวก็มีครับพุ่งก็มีดอกบัวดังนั้นนี่ต้องทำไม้พายแล้วต่อไม้พายซ่อมแซมนะเดี๋ยวเราวางกล้องนี้วางกล้องนี้เดี๋ยววางกล้องลองดูโอ้บรรยากาศเราเล่นเรือดูมันสนุกครับเราลงเล่นเรือดูโอ้เนี่ยโอ้บรรยากาศเดี๋ยวเราลองดูเราลองเล่นดูพายเรือเล่นเหมือนเดิม